2 ตัวแล้วเนาะให้เรามาได้ตัวนี้ครับมาได้รอเจ้านี่เนาะนี่ตัวใหญ่ๆครับกันเลยนะครับผม
ปลาแย่ปลาโลปลาแย่ปลาโลลูกปลาน้อยละปลากระโจกเนี่ยนะปลากระโจกเนี่ยนะตะกี้เข้ากับเกิงแซ่โอ้โหเข้ากับเกิงแซ่แล้วแม่ตัวแล้วปลาเข้านั่นเลยแล้วบอลลูกเลยนะเอาไปหินไม่คืนว่ะไปหินหมาว่ะแต่เราได้ไปหินมานี่เริ่มหมาแล้ว